สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอนะครับในคลิปนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมภาษา Python Basic ปี 2022 กันอีกแล้วนะครับก็เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวดำเนินการและ Condition นะครับโอเคทีนี้ผมจะต้องเซิร์ช Google ให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า Operator นะครับตัวดำเนินการ Operator ใน Python เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆในของ Python นะครับอันนี้มาดูได้นะก็จะเป็นเท่ากับอะครับบวกเท่ากับลบเท่ากับคูณเท่ากับอะไรเงี้ยมากกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับอะไรเงี้ยฮะก็ลองมาดูได้นะครับเซิร์ชหาได้นะมากกว่าเท่ากับเยอะแยะมากมายครับ all and is not นะครับ in not in อะไรเงี้ยโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มเขียน condition ให้คุณผู้ชมดูนะครับก็สร้างไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์นะครับชื่อ condition.py ครับผมก็พิมพ์ if เลยครับผมพิมพ์ if ครับ5มากกว่า1หรือเปล่าถ้ามากกว่า1ก็ให้รันด้านล่างนี้นะครับในภาษา Python นะครับ Python เนี่ยมันถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าไม่ได้อยู่ใน if นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะอยู่ใน if อันนี้ภาษา Python ถ้าเราเคาะ enter ลงมามันจะรู้เองนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยคือมันอยู่ใน if นะประมาณนั้นนะครับมันไม่มีปีกกานะครับเหมือนภาษาอื่นๆนะครับก็เหมือนเราต้องย่อหน้าลงมาครับย่อหน้าลงมาอยู่ข้างในก็เท่ากับว่าอยู่ใน if นี้นะครับประมาณนั้นนะพอเข้าใจใช่ปะถ้าแบบนี้คืออยู่นอก if แล้วถ้าแบบนี้คืออยู่ใน if นะครับหรือเราจะเขียนต่อตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเขียนต่อตรงนี้มันจะไม่งงนะแต่ถ้าเราต้องเขียนเยอะจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเคาะลงมานะครับเดี๋ยวผมจะ print แบบนี้เลยนะครับ print hello world 5มากกว่า1ใช่ไหมใช่มันจะต้อง print hello world ขึ้นมามันพิมพ์คำว่า hello world ออกมานะครับแสดงว่า5มากกว่า1ก็เห็นกันอยู่ชัดๆอยู่แล้วว่า5มันมากกว่า1เงื่อนไขถูกต้องนะครับถ้าเงื่อนไขไม่ถูก5น้อยกว่า1ไหมถ้าเงื่อนไขไม่ถูกมันก็จะไม่มีอะไรพิมพ์ออกมาก็แค่นั้นเองครับมันก็จะว่างแล้วทีนี้ผมจะเคาะให้ดูว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันไม่ตรงเงื่อนไขใช่ไหมครับมันก็ไม่ถูกอยู่ดีเพราะว่าถ้าเราเคาะออกมาอย่างนี้คืออยู่นอก if แล้วครับไม่เกี่ยวแล้วเท่ากับ if นี้ว่างแล้วครับerror if นี้ต้องมีผลอะไรเราต้องลบออกแบบนี้ถึงจะรันได้นะครับมี hello world ออกมาเนี่ยครับก็อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้นะก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้ฮะโอเคนะแล้วทีนี้เราสามารถประยุกต์ใช้กับ variable ได้ด้วยครับตัวแปร if อย่างเช่นผมประกาศตัวแปร x และตัวแปร y ขึ้นมานะครับ2ตัวนะ x เท่ากับ50 y เท่ากับ10อย่างเงี้ยครับเราพิมพ์ if ครับ if x เนี่ยมากกว่า y ปะถ้า x มากกว่า y เนี่ยจะให้รันตรงนี้นะรันเงื่อนไข print hello world ออกมาก็ได้ครับ print อะไรก็ได้นะครับhello world ก็ได้นะครับง่ายๆ hello world ลองรันดูนะครับก็จะตรงเงื่อนไขนะครับมันก็คือมันก็มีตัวเลขอยู่ตรงนี้ให้เราดูอยู่แล้วว่ามันถูกหรือผิดนะครับถ้า x มากกว่า y เนี่ยจะให้รันเงื่อนไขนี้แต่ถ้าไม่ใช่ขอเป็น else นะครับ
ถ้าไม่ใช่เราก็จะให้มัน print ออกมาว่า hi world ลองรันดูปุ๊บมันก็ยังเป็น hello world เพราะว่าเงื่อนไขมันเป็นไงครับมันตรงตามเงื่อนไขนี้ใช่ปะอันนี้ก็หมายถึงถ้าตรงตามเงื่อนไขนี้ก็รันอันนี้ครับถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขด้านบนก็จะรันอันนี้ครับอะไรก็ตามถ้าไม่ตรงด้านบนนะจะเอาตามนี้เลยครับผมจะลองดูนะครับx น้อยกว่า y ไหมซึ่ง x มันไม่น้อยกว่า y ใช่ไหมครับ x เนี่ยมันมากกว่า y มันไม่ตรงเงื่อนไขแล้วมันจะต้องรันอันนี้มาดูกันว่ามันถูกหรือเปล่าhi world นะครับพอแสดงออกมาประมาณนี้นะครับทีนี้ก็เรามาประยุกต์ใช้กับตัวดำเนินการต่างๆนะครับมี and แต่ผมจะไม่อธิบายเยอะขนาดนั้นนะครับให้คุณผู้ชมไปลองเองอย่างเช่น and นะครับ and เอาอันนี้ก่อนแล้วกันoperation x มากกว่าเท่ากับ y ไหมอันนี้คือมากกว่าเท่ากับแล้วนะครับไม่ใช่น้อยกว่าอย่างเดียวแล้วนะไม่ใช่มากกว่าอย่างเดียวนะครับน้อยกว่าและเท่ากับด้วยนะครับถ้าผมใส่50เท่ากันไปมันก็จะต้องแสดง hello world ออกมาใช่ไหมครับนี่ก็จะแสดงออกมาถ้าผมเคลียร์แล้วก็รันให้ดูใหม่แล้วกันมันก็แสดง hello world ออกมาแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ x มากกว่าเท่ากับถ้าใส่40นะครับซึ่ง x มันก็ยังมากกว่าหรือเท่ากับ y อยู่ดีนะครับเพราะมันมากกว่าใช่ปะก็ hello world นะครับก็จะประมาณนี้นะโอเคตัวดำเนินการนะครับมีน้อยกว่าเท่ากับด้วยนะฮะซึ่งมันมากกว่าเท่ากับอยู่แล้วอันนี้มันไม่ตรงเงื่อนไขด้านบนแล้วนะครับก็จะมาเข้าด้านล่างนะฮะโอเคก็จะ hi world ออกมามันสามารถเช็คตัวอักษรก็ได้อย่างเช่นคำว่า Tom นี่เป็น Tom นะครับในกรณีที่เราจะอยากตรวจเช็ค username password นะครับอะไรเงี้ย x เท่ากับ y ไหมตัวอักษรมันจะเช็คแบบเท่ากับนะครับถ้าเครื่องหมายเท่ากันเนี่ยก็คือจะเป็นเท่ากับนะครับเท่ากับอย่างนี้ไม่ได้นะ error ครับต้องใส่เท่ากับ2ทีฮะเราก็ถ้ายังไงเราก็มาดูดีได้นะครับก็คือเนี่ยฮะเนี่ยไม่เท่ากับก็จะเป็นใช้เครื่องหมายเนี่ยฮะแล้วทีนี้เราอยากจะแบบใส่ตัวแปร a ลงไปอีกอันหนึ่ง50ใช่ป่ะแล้วสมมุติเราใส่แอดมินลงไปตัวแปร a นี่เก็บคำว่าแอดมินใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมอยากจะแบบx กับ y เนี่ยต้องเท่ากันและ1อันและผมใส่ n ลงไปนะครับ n และ a เนี่ยเท่ากับแอดมินหรือเปล่าn นะครับก็คือจะต้องมีเงื่อนไข2อันก็คือ x กับ y ตรงกันนะครับและ a เนี่ยเท่ากับแอดมินนะครับซึ่ง a เนี่ยมันเก็บแอดมินอยู่แล้วมันต้องเท่ากันนะครับอันนี้เอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเช็ค username password แล้วก็เช็คสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับโอเคก็เป็น hello world นะครับเนี่ยครับเราก็จะพิมพ์ hello world มาตรงเงื่อนไขนี้ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขก็จะพิมพ์ด้านล่างออกมานะครับแล้วถ้าเป็น user a เนี่ยเท่ากับ admin หรือเปล่าเรามาดูกัน a มันไม่เท่ากับ admin แล้วใช่ไหมครับมันเป็น user ใช่ปะมันก็ไม่ตรงเงื่อนไขแล้วมันต้องตรง x กับ y เท่ากันและ a เนี่ยจะต้องเท่ากับ admin นะครับซึ่ง a ไม่เท่ากับ admin แล้วเรามาดูกันผลเป็นไงไม่ตรงแล้วนะครับไม่ตรงเงื่อนไขบนแล้ว and ก็คือต้องตรงเท่านั้นนะต้องตรงทั้งสองอันนี้นะครับ2อันนี้ต้องตรงกันแล้วทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใส่ประกาศตัวแปร b ขึ้นมานะครับ b เก็บคำว่า
เก็บเลข90แล้วกันแล้วก็ตัวแปร a เนี่ยเท่ากับ user หรือเปล่าเท่ากับ user นะครับเท่ากับ user หรือนะครับใช้คำว่าหรือ b เท่ากับ100ไหมแล้วทีนี้คิดว่ามันตรงเงื่อนไขนี้ไหมครับเราไม่ได้ใช้ and แหละนะครับซึ่งมันก็ตรงนะครับตรงเงื่อนไขบน hello world มันทำไมถึงตรงล่ะเพราะว่า b เนี่ยมันไม่เท่ากับ100นี่ b มันคือ90ใช่ไหมก็คืออันนี้ก็คือตรงเงื่อนไขอันไหนก็ได้นะครับ a เนี่ยมันเท่ากับ user ใช่ป่ะซึ่ง a มันเก็บ user a เนี่ย a เท่ากับ user ถูกต้องนะครับแต่ b ไม่เท่ากับไม่เป็นไรคำว่าก็คือตรงอันใดอันหนึ่งก็ได้ในช่องนี้เราใส่ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ and ก็ได้นะครับประมาณนั้นเยอะแยะมีวิธีใช้เยอะมากเราสามารถไปเช็คนู่นเช็คนี่นะครับเอาตัวแปร c ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง c เท่ากับ true แล้วกันแล้วทีนี้ผมอยากจะให้แบบ b a เนี่ยเท่ากับ user นะแล้วผมวงเล็บด้วยนะครับ b เท่ากับ user นะ and นะครับแล้วก็ and c เท่ากับ true นะเท่ากับ false นะเท่ากับ false แล้วก็หรือ b เท่ากับ10ประมาณนี้นะครับมันก็จะเช็คนะครับว่าa เท่ากับ user และ c เท่ากับ false นะครับหรือจะเป็น b เท่ากับ10ก็ได้ลองรันดูมันจะแสดง high world ออกมาเพราะไม่ตรงอะไรข้างบนเลยแล้วทีนี้เราอยากถ้าปรับเป็นอันนี้เป็น10ล่ะครับถ้า b มันเท่ากับ10เนี่ยมันก็จะแบบก็รันข้างบนนะครับเพราะว่าเราใส่ไว้ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วแต่เราเลยนะครับจะเขียนแบบไหนแล้วทีนี้มันจะมีหลายเงื่อนไขด้วยเราจะมาลองดูกันนะครับจะมีคะแนนนะครับคะแนน point นะครับอันนี้จะเป็นอันนี้แหละเป็นระบบคำนวณเกรดนะครับpoint เท่ากับ10เท่ากับ80แล้วกันคะแนนเยอะเหลือเกินเราพิมพ์ if นะครับ if point มากกว่าเท่ากับ80นะครับก็จะให้ print คำว่า a ออกมาประมาณนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ else เราก็มี print b ออกมานะครับแล้วทีเนี้ยเราอยากแบบเฮ้ยมันมีเกรด A B C D อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็แบบมันใช้ else ไม่ได้แหละเราจะต้องเป็น else if นะครับelse if แล้วก็มีเงื่อนไขอีกถ้าไม่ใช่ด้านบนก็ไม่เช็คเงื่อนไขอันนี้ต่อลงไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถเขียนได้เยอะนะผมจะให้ดูนะครับถ้า point เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ70นะครับผมใส่ and ไปด้วยแล้วกันเพื่อเช็คให้ละเอียดนะครับ and point มากกว่าเท่ากับ100โอเคเดี๋ยวเรา
น้อยกว่าเท่ากับ100นะครับเราจะป้องกันด้วยว่าไม่ให้มันเกิน100นะครับก็คือมากกว่า80แต่น้อยกว่า100ให้ปริ้นคำว่า A ออกมาโอเคและทีนี้ก็คือมากกว่าเท่ากับ70และน้อยกว่าเท่ากับ90 point เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ90นะครับจะให้ปริ้นคำว่า B หรือเราจะเอาแค่นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไปเช็คเองถ้าไม่ตรงเงื่อนไขนี้มันก็จะมาเช็คอันนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราให้ละเอียดแล้วก็แอนไปด้วยนะครับแอน point น้อยกว่าเท่ากับ79นะครับ79ก็คือ point เนี่ยมากกว่าเท่ากับ80และน้อยกว่าเท่ากับ100ก็จะปริ้น A ออกมาแต่ถ้ามันไม่ใช่ตามนี้นะครับมันก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับ70แต่น้อยกว่า79นะครับเพราะว่า80อันนี้เอาไปใช้แล้วหรือเราจะใช้น้อยกว่า80ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะแต่ผมใช้น้อยกว่าเท่ากับ79นะครับก็ได้แล้วก็ else if อีกนะครับ else if ไปเงื่อนไขต่อลงไปเรื่อยๆนะครับก็ปริ้นจริงๆเราคัดลอกออกมาก็ได้นะเราสามารถที่จะคัดลอกได้ครับนี่อันนี้น้อยกว่าเท่ากับ60ก็เป็น69นะครับก็จะเป็นเกรด C ใช่ปะอันนี้ก็น้อยกว่าเท่ากับ50แล้วก็เป็น59นะครับสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับอันนี้ไม่น้อยกว่านะครับอันนี้ก็คือถ้าน้อยกว่าเท่ากับ49ลงไปนะครับก็จะปริ้นอะไรออกมาอันนี้เป็น D นะครับเกรด D เกรด C แล้วก็ F ติด F แล้วก็ else นะครับสุดท้ายกันเหนี่ยวไว้ else นะครับ print ใส่ error ไปเลยก็คือถ้ามันไม่ตรงเงื่อนไขทั้งหมดที่มีเนี่ยอาจจะเป็นมันเกิน100ครับมันก็ให้ error ไปครับก็ข้อมูลมาเยอะเกินลองรันดูนะครับอันนี้จะเป็นเกรด A ใช่ไหมครับลองเปลี่ยนนะลองเปลี่ยนเป็น-1ครับก็จะเป็น F นะครับเพราะมันน้อยกว่า49ลงไปนะครับถ้าเป็น50คะแนน56มันจะต้องเป็นเกรด D นะครับเพราะอยู่ในช่วงอะไรครับอยู่ในช่วง50ขึ้นไปแต่ว่าน้อยกว่าผมใส่อะไรวะเนี่ย6จบแล้ว60อันนี้ต้องเป็น60นะครับเกือบerrorแล้วฮะอันนี้ก็มันอยู่ในช่วง50ใช่ป่ะ56เนี่ยจนถึง59ใช่ไหมครับอันนี้ก็60จนถึง69มันจะเป็นเกรด C นะครับก็อันนี้ครับอันนี้ลอง99ก็เป็นเกรด A ครับถ้าเราใส่150ไปมันจะแสดงอะไรออกมาครับerror ครับเพราะว่ามันเกินนะก็จะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข condition นะครับแล้วก็ตัวดำเนินการต่างๆซึ่งเรามาลองได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย